จักรวาลสิ่งที่มีความลึกลับและมีปริศนาจำนวนนับไม่ถ้วนที่มนุษย์เรายังไม่สามารถไขออกได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปริศนาเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหลุมดำหรือปริศนาเกี่ยวกับดาวเคราะห์ต่างๆมากมายวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่งปริศนาที่ยังคงไม่มีคำตอบในหลายๆคำถามติดตามร่วมหาคำตอบกันได้ใน FRB คลื่นวิทยุจากนอกโลกอีกหนึ่งปริศนาที่ไขไม่ออกของจักรวาล1. คลื่น FRB คืออะไรคลื่น FRB หรือ Fast Radio Burst คือการระเบิดของคลื่นวิทยุที่มีความเข้มข้นของสัญญาณสูงที่อยู่ๆก็ลุกจ้าขึ้นมาโดยฉับพลันและเกิดขึ้นเป็นเวลาไม่กี่มิลลิวินาทีเท่านั้นโดยที่มาของคลื่นวิทยุ FRB นี้มาจากแหล่งกำเนิดที่เรายังไม่ทราบชื่อในจักรวาล 2. การตรวจจับเจอคลื่นสัญญาณ FRB เป็นครั้งแรกการตรวจพบสัญญาณคลื่นวิทยุปริศนา FRB เป็นครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 2007 โดยนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าดันแคนโรลิเมอร์ที่เป็นคนที่ทำให้เกิดคำที่เรียกว่าโรลิเมอร์เบิร์สหรือการระเบิดโรลิเมอร์ที่มีที่มาจากชื่อของเขานั่นเอง 3. การระเบิดของคลื่นวิทยุ FRBตลอดเวลาในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการระเบิดของคลื่นวิทยุนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแต่ก็เป็นเพียงการเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นโดยสาเหตุของการเกิดของคลื่นวิทยุนี้ยังคงไม่แน่ชัดแต่นักดาราศาสตร์คาดเดาว่าคลื่นวิทยุ FRB นี้น่าจะเกิดขึ้นจากกระบวนการทางพลังงานอะไรบางอย่างในจักรวาลที่มีหรือต้องใช้พลังงานสูงโดยจากการวิเคราะห์และเก็บข้อมูลนักดาราศาสตร์ยังสังเกตเห็นอีกว่าโดยเฉลี่ยแล้วคลื่นวิทยุ FRB จะปล่อยคลื่นสัญญาณออกมาเป็นหน่วยมิลลิวินาทีในช่วงเวลา3วันที่ดวงอาทิตย์ดับแสงและความแรงของคลื่นสัญญาณ FRB ที่ส่งมายังโลกยังบางกว่าคลื่นโทรศัพท์มือถือที่ส่งไปยังดวงจันทร์ถึง 1,000 เท่า 4. เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจจับสัญญาณคลื่น FRB เครื่องมือที่นักดาราศาสตร์ใช้ในการตรวจจับคลื่นสัญญาณวิทยุต่างๆก็คือกล้องโทรทัศน์วิทยุโดยเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่บรรดาเหล่านักดาราศาสตร์ในกลุ่มดาราศาสตร์วิทยุหรือ Radio Astronomy ใช้ในการฟังคลื่นสัญญาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟังสัญญาณคลื่นที่ถูกส่งมาจากหลุมดำการชนกันของดาวนิวตรอนรวมไปถึงคลื่นสัญญาณอื่นๆที่แผ่ออกมาจากวัตถุต่างๆอยู่บ่อยครั้งด้วยซึ่งในปี 2012 กล้องโทรทัศน์อวกาศวิทยุในเมืองเปอร์โตริโกก็ได้ตรวจจับเจอคลื่น FRB 121102ได้อีกด้วยคลื่นสัญญาณ FRB 121102มีความพิเศษและแตกต่างจากคลื่นสัญญาณ FRB อื่นๆอย่างไรเรามาพูดถึงคลื่น FRB 121102กันต่ออีกสักนิดนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่นักดาราศาสตร์ตรวจจับเจอคลื่นนี้เป็นครั้งแรกหลังจากนั้นพวกเขาก็ยังตรวจเจอว่าคลื่นนี้นั้นมีการแผ่คลื่นสัญญาณออกมาซ้ำๆอีกกว่า200ครั้งเลยล่ะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดคลื่น FRB เพียงแหล่งเดียวที่มีการบันทึกเอาไว้ว่ามีการปล่อยคลื่นสัญญาณออกมาอย่างต่อเนื่องและจากข้อมูลล่าสุดเมื่อปี 2016 ที่ถูกตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature โดยดร. เจสัน เฮเซลจากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์ก็ได้พบว่ารูปแบบของคลื่น FRB 121102นั้นมาจากการเกิดของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า polarization ซึ่งข้อมูลนี้ก็ได้มาจากกล้องโทรทัศน์อวกาศวิทยุที่เปอร์โตริโกกล้องโทรทัศน์ตัวเดิมนั่นเองโดยความจริงแล้วปรากฏการณ์ polarization มันก็คือการบิดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งนั่นอาจหมายความว่าเจ้าตัวคลื่น FRB 121102นั้นอาจจะมีแหล่งกำเนิดมาจากบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มข้นสูงมากก็เป็นได้ซึ่งนักดาราศาสตร์ก็วิเคราะห์กันว่าคลื่น FRB 121102นั้นอาจจะมาจากดาวนิวตรอนที่โคจรรอบหลุมดำมวลยวดยิ่งซึ่งหลุมดำมวลยวดยิ่งหรือ Supermassive Black Hole นั้นเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางของดาราจักร 6. คลื่นสัญญาณ FRB คลื่นไหนที่ทำให้เรารู้ว่าคลื่นนี้ถูกส่งมาจากพื้นที่ไกลห่างจากโลกในจักรวาลในปี 2019 ทางสำนักข่าว BBC ไทยได้ตีพิมพ์ข่าวการตรวจจับเจอคลื่นสัญญาณ FRB 190520ว่าคลื่นนั้นเดินทางมาไกลจากห้วงอวกาศที่ห่างจากโลกถึง 3,000 ล้านปีแสงออกมาโดยทีมนักวิจัยจากอเมริกาและจีนได้เผยว่าคลื่นสัญญาณวิทยุนี้นั้นเป็นชนิดที่หาพบได้ยากมากเพราะมีการปะทุขึ้นเกิดขึ้นซ้ำหลายครั้ง
แทนที่จะเกิดการปะทุขึ้นเพียงครั้งเดียวเหมือนกับคลื่นสัญญาณ FRB คลื่นอื่นที่เคยตรวจจับได้ก่อนหน้าแถมแหล่งกำเนิดของมันก็ยังมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ขอบนอกของกาแล็กซี่แคระที่ห่างจากโลกกว่า 3,000 ล้านปีแสงอีกด้วยโดยนักวิจัยชาวจีนในทีมวิจัยอย่างดร.ลอและดร.หลีตี้ก็ได้อธิบายถึงเจ้าคลื่นทั้ง2ตัวหรือคลื่น FRB 190520และคลื่น FRB 121120นั้นน่าจะมีแหล่งกำเนิดมาจากดาวนิวตรอนที่อายุยังน้อยที่ยังถูกห่อหุ้มด้วยกลุ่มฝุ่นและก๊าซจากการระเบิดของซูเปอร์โนวาอยู่นั่นเอง 7. คลื่นสัญญาณวิทยุ FRB ถูกตรวจจับเจอมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้งจนถึงปัจจุบันหลังจากการตรวจจับคลื่นสัญญาณวิทยุ FRB จากนอกโลกได้เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2007 และหลังจากปี 2007 เป็นต้นมาก็มีการจับสัญญาณคลื่น FRB ได้อีกหลายครั้งแต่ครั้งที่สามารถจับสัญญาณได้ชัดและสามารถตั้งชื่อให้คลื่นนั้นได้ตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2022 นั้นมีจำนวนครั้งมากถึง 38 ครั้งส่วนคลื่นสัญญาณที่เกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆและมีคลื่นสัญญาณอ่อนจนนักดาราศาสตร์ไม่สามารถตั้งชื่อให้กับคลื่นนั้นได้มีจำนวนมากถึง800คลื่นตลอดระยะเวลา15ปีนี้เลยทีเดียว 8. หลักการในการตั้งชื่อให้กับคลื่นสัญญาณแต่ละคลื่นการตั้งชื่อสัญญาณคลื่นวิทยุ FRB นั้นจะตั้งตามปีเดือนและวันที่ที่คลื่นนั้นถูกค้นพบเช่น FRB 110523ก็คือคลื่นสัญญาณที่ถูกค้นพบเมื่อวันที่23พฤษภาคมปี 2011 นั่นเองครับ 9. เหตุผลในการค้นหาคำตอบคลื่น FRB นั้นมีช่วงความถี่ที่ทำให้นักวิจัยสามารถประเมินได้ว่าคลื่นนั้นเกิดขึ้นห่างจากโลกมากน้อยเท่าไหร่นั่นเองนอกจากนั้นนักวิจัยและนักดาราศาสตร์หลายคนยังได้บอกอีกว่ามีไม่กี่อย่างในจักรวาลที่สามารถปล่อยคลื่นสัญญาณออกมาเป็นระยะได้อย่างเสถียรเช่นคลื่นสัญญาณวิทยุพาวซ่าและแมกนิต้าซึ่งเป็นคลื่นที่หมุนและปล่อยลำแสงคล้ายกันกับไฟในประภาคารทำให้คลื่นสัญญาณ FRB นั้นอาจจะเป็นการค้นพบครั้งใหม่ของมนุษยชาติเลยก็เป็นได้ 10. การค้นพบคลื่น FRB ที่มีแบบแผนครั้งแรกของโลกเมื่อปี 2020 กล้องโทรทัศน์วิทยุชิมได้ตรวจพบสัญญาณคลื่น FRB ที่เกิดขึ้นซ้ำที่เดิมเป็นรูปแบบ16วันก็คือว่าคลื่นนี้มีการปรากฏขึ้นประมาณชั่วโมงละ1ครั้งต่อเนื่องกันเป็นเวลา4วันหลังจากนั้นสัญญาณก็หายไปและเว้นช่วงไปเป็นเวลา12วันก่อนที่จะเกิดคลื่นวิทยุขึ้นมาเป็นรอบใหม่ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่พบคลื่น FRB ที่ปล่อยคลื่นวิทยุออกมาอย่างเป็นรูปแบบสามารถคำนวณหาตำแหน่งของแหล่งกำเนิดได้ว่าพบว่ามาจากกาแล็กซี่รูปทรงกังหันที่อยู่ห่างจากโลก500ล้านปีแสงโดยคลื่นนี้มีชื่อว่า FRB 180916 J0158-65ที่น่าสนใจก็คือว่าการพบคลื่นในครั้งนี้คือรูปแบบการเกิดซ้ำๆที่ตรวจจับได้โดยมันอาจจะเกิดจากวัตถุบนท้องฟ้าที่โคจรรอบกันและกันจึงทำให้มีบางช่วงเวลาที่คลื่นวิทยุจะถูกบดบังโดยวัตถุท้องฟ้าอีกวัตถุหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นหรือตรวจจับคลื่นสัญญาณนั้นๆได้ในช่วงเวลาดังกล่าว 11. ข่าวคราวล่าสุดของคลื่น FRBเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2022 ที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ independent.co.uk ก็ได้มีการอัปเดตข่าวคราวล่าสุดเกี่ยวกับเจ้าคลื่นสัญญาณ FRB นี้ออกมากับข่าวที่ว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบการระเบิดของคลื่นสัญญาณตัวใหม่ที่ไม่เหมือนกับคลื่นสัญญาณตัวอื่นๆก่อนหน้าที่เราเคยค้นพบกำลังส่งสัญญาณมาที่โลกจากในอวกาศในตำแหน่งที่แปลกและไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่ชัดได้โดยการระเบิดนี้เป็นเพียงตัวอย่างตัวที่2ของการระเบิดประเภทนี้และนั่นจึงทำให้เป็นการตั้งคำถามใหม่เกี่ยวกับคลื่นนี้ว่ามันคืออะไรและอาจจะเป็นหนทางใหม่ของมนุษย์ที่จะทำความเข้าใจจักรวาลได้มากขึ้นก็เป็นได้และจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่มีคำตอบหรือคำอธิบายที่แน่ชัดเกี่ยวกับเรื่องราวของคลื่นสัญญาณวิทยุ FRB และดูเหมือนว่าเราคงจะต้องรอกันอีกหลายปีกว่าที่นักดาราศาสตร์จะมีคำตอบให้กับเรื่องนี้มันมาจากไหนใครหรืออะไรเป็นคนปล่อยหรือส่งคลื่นนี้มายังโลกกันแน่ทำให้เรื่องของคลื่น FRB นั้นกลายเป็นอีกหนึ่งปริศนาของจักรวาลที่หลายคนทั่วโลกต่างก็พากันจับตามองครับ